วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าควรจะทานอาหารแบบไหนที่จะเหมาะสำหรับไตของเราแต่ละคนให้ได้มากที่สุดค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอสมมุติสถานการณ์ของผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดเป็นไตระยะนี้นะคะจะมีการทานอาหารในลักษณะใดที่จะเป็นประโยชน์กับตัวคนไข้เองให้ได้มากที่สุดโดยสำหรับเรื่องในวันนี้นะคะหมอก็จะสมมุติโจทย์เช่นว่าเป็นผู้ชายค่ะอายุ80ปีนะคะเป็นไตเรื้อรังระยะที่4แล้วก็ไม่เป็นเบาหวานส่วนสูง170เซนติเมตรหนัก75กิโลกรัมนะคะผลเลือดก็คือตัว GFR นะคะได้28อันนี้ก็คือเป็นไตระยะ4นะคะโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะอยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะคำถามของคนไข้ที่จะถามกันบ่อยๆก็คือคนไข้จะทานอาหารอะไรถึงจะดีกับไตนะคะโดยสำหรับ2อย่างที่คนไข้จำเป็นจะต้องรู้นะคะก็คือโปรตีนที่ควรจะทานได้เป็นเท่าไหร่แล้วก็พลังงานที่ควรจะรับต่อวันคือเท่าไหร่นะคะขั้นแรกก็คือโปรตีนที่ควรจะทานเป็นเท่าไหร่ค่ะคนไข้ไตระยะ4นะคะควรจะทานโปรตีนอันนี้ก็คือทั่วๆไปนะคะ 0.6 ถึง 0.8 กรัมต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็นกิโลกรัมต่อวันอันนี้ก็จะเป็นทั่วๆไปนะคะแต่สำหรับท่านใดค่ะที่ไม่ได้เป็นไตระยะ4นะคะเป็นไตระยะอื่นก็ดูโปรตีนที่ควรจะทานต่อวันได้นะคะหรือว่าจะถามคุณหมอที่ดูแลก็ได้นะคะบางท่านค่ะคนไข้เป็นไตระยะ4แต่ว่าคุณหมออาจจะให้จำกัดโปรตีนน้อยกว่า 0.6 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของในแต่ละบุคคลแต่วันนี้หมอก็จะชวนคิดในสถานการณ์ที่หมอตั้งโจทย์มาเช่นนี้นะคะคนไข้ไตระยะ4ค่ะให้ทานโปรตีนนะคะ 0.6 ถึง 0.8 กรัมต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็นต่อกิโลกรัมต่อวันค่ะดังนั้นเราจะไม่ใช้น้ำหนัก75กิโลกรัมมาคิดนะคะเราจะต้องมาคำนวณก็คือถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะคะจะใช้ส่วนสูงลบ100ค่ะ170ลบ100ก็ได้70กิโลกรัมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็คือใช้ส่วนสูงลบ105ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาคิดโปรตีนที่เราทานได้นะคะถ้าเกิดคิดน้อยสุดเลยค่ะในโจทย์นี้นะคะก็คือ 0.6 คูณ 70ก็จะได้โปรตีนที่ทานได้ต่อวันนะคะ42 กรัมต่อวันซึ่งถ้าเกิดเราคิดจากโปรตีนสูงสุดที่ทานได้ 0.8 นะคะก็ทานโปรตีนมากสุดก็ไม่ควรจะเกิน 0.8 คูณ 70ก็เท่ากับไม่ควรจะทานโปรตีนเกิน56 กรัมต่อวันนะคะดังนั้นในผู้ป่วยรายนี้ค่ะก็ควรจะทานโปรตีนอยู่ระหว่าง42ถึง56 กรัมต่อวันอันนี้ก็จะเป็นข้อแรกที่คนไข้คนนี้จำเป็นจะต้องรู้นะคะข้อต่อไปก็คือแล้วพลังงานต่อวันเนี่ยค่ะควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะผู้ป่วยบางรายค่ะพอหมอบอกว่าให้จำกัดโปรตีนนะคะคนไข้ก็เข้าใจว่าโปรตีนก็แปลว่าเนื้อสัตว์นะคะก็ไปจำกัดรวมทั้งพอไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะคะก็จำกัดไปหมดเลยข้าวก็ไม่ทานผักผลไม้ก็ทานน้อยลงทำให้พลังงานต่อวันไม่พอนะคะพอพลังงานต่อวันไม่พอก็มาดึงโปรตีนไปใช้อีกนะคะทำให้ร่างกายก็แย่ลงอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ไตก็แย่ลงด้วยนะคะดังนั้นข้อที่2ก็จำเป็นจะต้องรู้นะคะว่าพลังงานต่อวันที่ควรจะได้รับค่ะเป็นเท่าไหร่นะคะซึ่งผู้ป่วยรายนี้อายุมากกว่า60ปีค่ะพลังงานที่ควรจะได้รับก็จะใช้30คูณกับน้ำหนักที่ควรจะเป็นค่ะดังนั้นพลังงานที่ควรจะได้รับค่ะก็คือ30คูณ70ก็จะเป็น 2,100 กิโลแคลอรี่นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะอายุน้อยกว่า60ปีค่ะให้ใช้35คิดนะคะก็จะใช้35คูณกับน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะดังนั้นในผู้ป่วยรายนี้ค่ะก็จะรู้2ข้อแล้วนะคะว่าโปรตีนที่ควรจะทานค่ะก็คือ42ถึง56 กรัมต่อวันแล้วก็พลังงานที่ควรจะได้รับก็คือประมาณ 2,100 กิโลแคลอรี่นะคะพอเรารู้2ค่าแล้วนะคะอันนี้เราก็มาดูต่อว่าเราจะจัดอาหารยังไงที่จะเหมาะสมกับเรานะคะหลายๆท่านจะเคยเห็นตารางแบบนี้แล้วนะคะก็คือตารางที่นักกำหนดอาหารค่ะเตรียมมาให้เราแล้วนะคะก็คือสามารถทานโปรตีนได้เท่านี้ส่วนทานข้าวแป้งได้เท่านี้ส่วนอย่างนี้เป็นต้นนะคะวันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราจะได้ประโยชน์อย่างไรจากตารางอันนี้บ้างนะคะใน
อันนี้ตารางก็จะเยอะมากเลยก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะเดี๋ยวหมอก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังค่ะโดยหมวดอาหารสำหรับที่เราจะไปปรุงเป็นอาหารนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด7หมวดนะคะก็คือโปรตีนข้าวแป้งผักผลไม้นะคะในหมวด4หมวดนี้นะคะจะมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบนะคะหมวดข้าวแป้งผักและผลไม้ค่ะดูภายนอกนะคะบางท่านอาจจะไม่รู้นะคะกลุ่มนี้มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะส่วนอีก3หมวดหลังนะคะแป้งปลอดโปรตีนน้ำตาลแล้วก็ไขมันกลุ่มนี้ให้พลังงานแต่ไม่มีโปรตีนค่ะเวลาเราจะดูจากตารางนี้นะคะเราก็รู้ข้อมูล2ตัวที่เราคิดไปแล้วใช่ไหมคะสามารถทานโปรตีนได้42 ถึง 56 กรัมต่อวันตัวแรกที่เราต้องมาดูในตารางเลยนะคะก็คือดูก่อนค่ะว่าเราสามารถทานโปรตีนได้42 ถึง 56นะคะเราก็มาเลือกซิว่าเราจะเป็นช่องไหนอันนี้หมอก็สมมุติว่าอย่างเช่นเราจะเลือกเป็นโปรตีน45 กรัมต่อวันนะคะเราก็ลองดูสิคะว่าถ้าเราจะใช้สูตรนี้นะคะเราจะใช้สัดส่วนแบบนี้ค่ะปริมาณพลังงานของเราเนี่ยค่ะจะพอหรือเปล่านะคะเวลาดูก็จะต้องดูแบบนี้อีกนะคะในอาหารที่เป็นโปรตีนค่ะ1ส่วนจะให้โปรตีน7 กรัมนะคะให้พลังงาน70 กิโลแคลอรี่ข้าวแป้ง2ส่วนค่ะให้โปรตีน2 กรัมนะคะให้พลังงาน70 กิโลแคลอรี่ผัก1ส่วนมีโปรตีนด้วยนะคะ1 กรัมแต่ว่าให้พลังงาน25 กิโลแคลอรี่นะคะผลไม้1ส่วนลองคิดหน้าตาผลไม้นะคะมองภายนอกไม่รู้สึกเลยใช่ไหมคะว่าเป็นโปรตีนแต่ว่ามีโปรตีนด้วยนะคะมีผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะมาหาหมอแล้วก็ไม่ค่อยทานข้าวแป้งนะคะแต่ว่าทานผลไม้แบบเยอะมากเลยนะคะซื้อผลไม้มาทีนี่คือเป็นถุงเลยอย่างเงี้ยค่ะการทานผลไม้ไปเยอะๆอันนั้นก็คือจะได้โปรตีนเยอะเช่นกันนะคะผลไม้1ส่วนค่ะให้โปรตีน 0.5 กรัมให้พลังงาน70 กิโลแคลอรี่ก็คือในเบื้องต้นนะคะแป้งปลอดโปรตีนค่ะไม่มีโปรตีนนะคะให้พลังงาน70 กิโลแคลอรี่นะคะน้ำตาลค่ะไม่มีโปรตีนนะคะให้พลังงาน20 กิโลแคลอรี่แล้วก็น้ำมันค่ะไม่มีโปรตีนนะคะให้พลังงาน45 กิโลแคลอรี่ค่ะพอเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็ลองมาคำนวณดูนะคะว่าอาหารที่เราจะทานต่อส่วนนี้ค่ะพอหรือเปล่านะคะอย่างเช่นโปรตีนนะคะทานได้ 4.5 ส่วนหนึ่งให้โปรตีน7 กรัมนะคะก็เอา 4.5 ไปคูณ7ค่ะก็จะได้ 31.5 กรัมข้าวแป้ง1ส่วนให้โปรตีน2 กรัมข้าวแป้ง 4.5 ส่วนค่ะก็จะให้โปรตีน9 กรัมผัก1ส่วนให้โปรตีน1 กรัมผัก3ส่วนก็ให้โปรตีน3 กรัมผลไม้1ส่วนให้โปรตีน 0.5 กรัมผลไม้2ส่วนก็ให้โปรตีน1 กรัมแป้งปลอดโปรตีนน้ำตาลแล้วก็น้ำมันนี่คือไม่ให้โปรตีนนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาตัวเลขนี้ค่ะมาบวกกันนะคะ31.5 ของโปรตีนบวกกับ9ของข้าวแป้งบวกกับ3ของผักแล้วก็บวกกับ1ของผลไม้ค่ะตัวเลขก็จะได้ 44.5 นะคะก็ใกล้เคียงกับ 45 ซึ่งก็อยู่ในค่าที่เราทานได้นะคะก็คือ 42 ถึง 56 กรัมต่อวันนะคะอันนี้ก็ผ่านข้อแรกแล้วนะคะก็คือโปรตีนที่เราต้องการจำกัดค่ะก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมข้อที่2ก็คือต้องมาคิดว่าเราพลังงานพอหรือเปล่านะคะเราก็มาคิดพลังงานค่ะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะโปรตีน1ส่วนนะคะให้พลังงาน70 กิโลแคลอรี่ค่ะโปรตีน 4.5 ส่วนนะคะก็ให้พลังงาน 4.5 คูณ 70นะคะก็ได้315 กิโลแคลอรี่ค่ะข้าวแป้ง 4.5 ส่วนก็ให้พลังงานไปคูณ70นะคะได้315 กิโลแคลอรี่ค่ะผัก1ส่วนให้พลังงาน25นะคะผัก3ส่วนก็ให้พลังงาน75ผลไม้1ส่วนให้พลังงานประมาณ70นะคะผลไม้2ส่วนก็ประมาณ140แป้งปลอดโปรตีนค่ะไม่ให้โปรตีนนะคะแต่ให้พลังงานค่ะ1ส่วนให้70นะคะ3ส่วนก็ให้210น้ำตาลนะคะไม่ให้โปรตีนนะคะแต่ว่ามีพลังงานนะคะ1ส่วนได้20 6ส่วนได้120น้ำมันค่ะ1ส่วนได้พลังงาน45นะคะ10ส่วนก็450แล้วเราก็ใช้ตัวเลขที่เป็นพลังงานนะคะของหมวดอาหาร7หมวดนี้บวกกันเลยนะคะ315บวก315บวก75บวก140บวก210บวก120แล้วก็บวก450ค่ะบวกทั้งหมดนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวเลขก็คือ 1,625 นะคะแต่ว่า
ก็คือการที่เราทานหมดนี้ค่ะจะได้พลังงานเท่านี้นะคะแต่ว่าที่เราคิดไว้แล้วใช่ไหมคะเราสามารถทานพลังงานได้ 2,100 กิโลแคลอรี่ค่ะดังนั้นเรายังจำเป็นจะต้องทานพลังงานเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมคะก็คือเอา 2,100 ค่ะไปลบ 1,625 ยังขาดพลังงานที่เราจะต้องทานเข้าไปอีก 475 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะเราก็มาหาดูว่าเราจะไปเพิ่มส่วนไหนจากหมวดอาหาร7หมวดนี้นะคะเราก็กลับมาดูที่ตารางกันอีกเหมือนเดิมนะคะอย่างที่หมอบอกไปค่ะ4หมวดแรกนะคะโปรตีนข้าวแป้งผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ4หมวดนี้ให้โปรตีนด้วยนะคะดังนั้นโปรตีนที่เราคิดไปแล้วนะคะ 44.5 เราตั้งใจจะจำกัดโปรตีนเท่านี้ดังนั้นเราก็จะไม่เลือก4หมวดนี้เป็นอาหารที่เราจะทานเพิ่มนะคะเราก็มาดู3หมวดหลังนะคะอันนี้หมอยกตัวอย่างมาให้นะคะอย่างเช่นว่าจากแป้งปลอดโปรตีนนะคะ3ส่วนที่เราทานเมื่อกี้นะคะให้พลังงาน210นะคะสมมุติจาก3ส่วนค่ะเราเพิ่มมาเลยเป็น9ส่วนแล้วก็น้ำตาลนะคะจาก6ส่วนค่ะเราขอเพิ่มเป็น8ส่วนนะคะน้ำมันก็ทานเท่าเดิมนะคะ10ส่วนเท่าเดิมแล้วเราลองมาคิดพลังงานใหม่แป้งปลอดโปรตีนค่ะ9ส่วนนะคะส่วนหนึ่งให้พลังงาน70ก็เอา9คูณ70นะคะให้630กิโลแคลอรี่ค่ะน้ำตาลนะคะพอเป็น8ส่วนก็เอา8คูณ20นะคะก็ได้160กิโลแคลอรี่ค่ะไขมันเท่าเดิมนะคะเอา10คูณ45นะคะได้450ค่ะจากนั้นเราก็ลองบวกพลังงานของเราใหม่ต่อวันสิคะว่าเราได้เท่าไหร่ก็จะบวกตั้งแต่โปรตีนนะคะ315ข้าวแป้ง315ผัก75ผลไม้140นะคะแล้วก็อันนี้เราปรับใหม่นะคะเป็นแป้งปลอดโปรตีนค่ะ630น้ำตาล160แล้วก็น้ำมัน450นะคะพอบวกใหม่ทั้งหมด7หมวดนี้ค่ะก็พลังงานจะได้ขึ้นมาเป็น 2,000 กับอีก85ก็ใกล้เคียงกับ 2,100 กิโลแคลอรี่ซึ่งก็คือพลังงานที่เราควรจะได้รับต่อวันอันนี้ก็คือสรุปนะคะสำหรับว่าเราเป็นผู้ป่วยรายนี้ค่ะก็คือโปรตีนที่เราจะสามารถทานได้นะคะก็คือ 4.5 ส่วนต่อวันข้าวแป้ง 4.5 ส่วนต่อวันผัก3ส่วนต่อวันผลไม้2ส่วนต่อวันแป้งปลอดโปรตีน9ส่วนต่อวันน้ำตาล8ส่วนต่อวันแล้วก็น้ำมัน10ส่วนต่อวันซึ่งจากการปรุงอาหารด้วยวัตถุดิบสัดส่วนแบบนี้นะคะก็จะได้โปรตีนจำกัดตามที่ควรจะเป็นและได้พลังงานตามที่ควรจะเป็นต่อวันด้วยเช่นกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีข้อมูลแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุค่ะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงไตระยะที่แตกต่างกันไปค่ะสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลโดยใช้ความรู้จากในวิดีโอนี้เพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ในข้อมูลนี้ค่ะยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างเลยนะคะโดยหลักการคิดก็เป็นอย่างที่หมอเล่าให้ฟังนะคะอย่างเช่นว่าจะลดแป้งปลอดโปรตีนแล้วก็จะขอไปเพิ่มเป็นส่วนของน้ำมันมากขึ้นได้ไหมก็แนะนำว่าทำได้นะคะหมอก็แนะนำว่าในส่วนของน้ำมันค่ะถ้าเกิดจะเพิ่มมากขึ้นนะคะควรจะเป็นน้ำมันที่เป็นไขมันดีนะคะท่านใดที่ข้อมูลไม่ได้ตรงตามนี้นะคะก็สามารถปรับเปลี่ยนตามในแต่ละลักษณะที่หมอเล่าให้ฟังได้เลยนะคะแล้วก็ในข้อมูลตรงนี้นะคะในตารางค่ะมีนิดนึงก็คือเราจะต้องหาร3นะคะไม่ใช่ว่าเป็นสัดส่วนแล้วสามารถที่จะไปทานได้เลยนะคะนอกจากนี้เวลาไปดูอาหารในกลุ่มหมวดโปรตีนจะต้องระวังนะคะโปรตีน1ส่วนค่ะคือเนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะนะคะเวลาไปดูตามตารางแต่ละที่นักกำหนดอาหารกำหนดมาให้ท่านจะต้องดูนะคะว่าที่เขาใส่มาค่ะเป็นโปรตีนที่เป็นส่วนหรือว่าเป็นช้อนโต๊ะนะคะโปรตีน1ส่วนจะเท่ากับเนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จำเป็นจะต้องรู้นะคะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะท่านที่ต้องการแนะนำวิดีโอนะคะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เช่นกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ